สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำพิซซ่าสูตรไม่ใช้เตาอบไม่ใช้แป้งเพียงแค่คุณมีขนมปังและไข่ก็สามารถทำพิซซ่าง่ายๆสูตรนี้ได้ค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเรามาเตรียมไส้กรอกกันก่อนค่ะจะใช้ไส้กรอก3อันนะคะตัดหัวท้ายแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะตัดไส้กรอกเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะต่อไปเราจะมาหั่นพริกหวานค่ะแจ็คใช้1/4ของลูกนะคะตัดไส้ตรงกลางออกค่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาเตรียมขนมปังค่ะจะใช้เป็นขนมปังแผ่นจำนวน4แผ่นค่ะจากนั้นก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆตามภาพเลยค่ะเสร็จแล้วพักไว้ในภาชนะสำหรับผสมค่ะต่อไปเรามาเตรียมไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองเพื่อนๆจะใช้เบอร์อื่นก็ได้ค่ะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยตามด้วยพริกไทยค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนำไปราดบนขนมปังที่เราหั่นไว้ค่ะราดลงไปทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะเมื่อคนเข้ากันดีต่อไปเตรียมกระทะค่ะใส่น้ำมันลงไปเปิดไฟอ่อนค่ะทาน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะจากนั้นเทชามไข่และขนมปังลงไปค่ะเกลี่ยให้ทั่วนะคะให้มีความเสมอกันค่ะแจ็คใช้เป็นไฟอ่อนนะคะให้เขาค่อยๆสุกค่ะถ้าเปิดไฟแรงขนมปังอาจจะไหม้ค่ะเมื่อไข่และขนมปังเริ่มฟูแจ็คนำซอสมะเขือเทศมาทาให้ทั่วค่ะมากน้อยตามชอบนะคะจากนั้นวางพริกหวานลงไปค่ะจำนวนมากน้อยตามชอบเลยค่ะตามด้วยไส้กรอกที่เราหั่นไว้ค่ะไข่ก็จะเริ่มฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะวางไส้กรอกให้ทั่วเลยค่ะตามชอบโรยด้วยเชดดาร์ชีสค่ะหากชอบชีสเยอะๆก็โรยลงไปเยอะๆเลยค่ะตามด้วยออริกาโน่ค่ะจากนั้นก็ปิดฝาค่ะแล้วก็ทอดด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งชีสละลายค่ะเมื่อเห็นว่าชีสละลายดีแล้วก็เปิดฝาแล้วก็นำพิซซ่าไปเทใส่จานได้เลยค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะพิซซ่าขนมปังหรือพิซซ่าไข่เจียวสูตรไม่ใช้เตาอบไม่ต้องนวดแป้งทำง่ายๆอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะหากเพื่อนๆอยากลองทำพิซซ่าทานเองแต่ไม่มีเตาอบก็ลองทำพิซซ่าไข่เจียวสูตรนี้ดูค่ะรับรองว่าอร่อยถูกใจขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ